26 กรกฎาคม 60 อำเภอน้ำยืน ริมห้วยบอนน้ำท่วมครับ หลาย10 ปีมาแล้ว เพิ่งเคยเจอเมื่อคืนครับเซินกาหนักเหลือเกิน ที่นี่ครับ สมพรโมเดลทำธนาคารน้ำใต้ดินเมื่อปี 58 น้ำดีจริงๆครับ น้ำล้นไหลออกมาจากฝั่งโรงเรียนบ้านเกาขาม คุณพ่อผู้ใหญ่ครับ เมื่อคืนนี้พายุเซินกาเข้า คิดว่าน้ำเป็นยังไงครับตามที่เห็นคือเมื่อคืนนี้จินตนาการว่าที่ผ่านมามันจุดนี้มันจะท่วมจากระดับทุกปีครับไปรับจุดนี้เพราะว่าจุดนี้มันจะเป็นที่จุดรวมน้ำจุดรวมน้ำจุดต่ำถ้าฝนมาหนักขนาดนี้และก็นานขนาดนี้ข้าวแถวนี้ต้องท่วมทั้งหมดแน่นอนท่วมหมดแน่นอนเราก็เตรียมตัวที่จะรายงานน้ำท่วมแต่พอมาดูแล้วสักพักมันน้ำก็ไม่เยอะแล้วก็รอดูอีกสักพักน้ำก็ค่อยลดลงเมื่อเช้านี้จะไม่มีน้ำจะไม่มีข้าวแต่ข้าวค่อยลดลงโอ้คงจะไม่ถึงกับเสียหายเท่าไหร่เมื่อเช้ามองไปจะไม่เห็นน้ำไม่เห็นข้าวตอนนี้ข้าวมองเห็นแล้วเนาะแต่ยังไม่ได้งานความเสียหายยังครับเพราะว่าปกติน้ำจะอยู่ในระดับที่บนถนนนี้ครับแต่เมื่อเช้าไม่น้ำไม่คือทุกปีตรงที่เราเจอนี่น้ำล้นแล้วครับมันเพียงแต่ไปล้นจงน่าจะจุดที่ต่ำสุดก็ยังรอประเมินผลว่าจะได้รายงานความเสียหายไหมคือมันก็ล้นมันก็ท่วมขึ้นมาอยู่แต่ตามปกติแล้วก็ลดลงตามปกติก็เริ่มลดแล้วเอาล่ะครับเห็นว่าหนักมาก็ชื่นใจครับท่านผู้ใหญ่สมพรอินทโนบอกว่าเมื่อเช้ามองไม่เห็นข้าวมันเริ่มลดลงแล้วนี่คือฝั่งตะวันออกครับฝั่งตะวันตกครับยังเขียวชะอุ่มยังรับน้ำได้เยอะมันท่อเล็กครับท่อประมาณ40ครับท่อมันก็เลยระบายน้ำออกไม่ทันครับก็เลยล้นแต่ถ้าท่อใหญ่ๆน้ำจุดนี้ก็คงไม่มีครับถ้าท่อใหญ่บนถนนก็คงจะไม่มีครับปกติถ้าน้ำมันท่วมมันจะไม่เห็นต้นข้าวทั้งสองฝั่งเลยมองไปเห็นแต่น้ำจดฟ้าเลยเนาะมันจะมีคล้ายๆกับทะเลเหมือนทะเลแต่มาปีนี้มันเป็นบางจุดมันมาอยู่เอาละครับใจยังดีครับเซินกามาหนักตาลัดมาฝนตกเป็นเดือนแล้วครับที่น้ำยืนพ่อผู้ใหญ่คิดว่าเอาอยู่ก็คงรออีกมื้อแรงเย็นนี้ถ้าฝนไม่มาอีกครับแต่ณจุดนี้ก็คงไม่มีปัญหาเลยคงไม่มีปัญหาเพราะว่าน้ำก็ระบายอยู่ครับขอบคุณครับฝั่งที่ตะวันตกก็รับได้ตะวันออกมีน้ำท่วมบ้างตะวันตกมีแต่ข้าวครับก็คอยดูประสิทธิภาพของธนาคารน้ำใต้ดินครับสามารถเก็บอัดน้ำลงสู่พื้นดินได้เยอะไม่งั้นล้นหลากแล้วครับ